วัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมากินข้าวนำกันครับผมบรรยากาศฝนตกครับอยู่ไร่อยู่นานี่ครับโอ้ฝนตกแห้งกระดอเบิ่งแนวกินเฮากับประมาณนี้แหละครับอยู่ทงอยู่ทานะครับมกหน่อไม้แกงหน่อไม้ครับที่สำคัญเนี่ยกินหยังก็ได้ครับแซ่บๆพี่น้องแต่บรรยากาศนี่เบิ่งนี่ฝนตกโอ้อากาศเย็นสบายครับอยู่โขกอยู่ป่ามีแต่แนวกินหลายๆโอ้ยบ้านเฮากับจังสี่ล่ะพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ได้กินอาจจะบ่ได้สวยหรูมากมายแต่ว่าก็มีความสุขนั่นแกงหน่อไม้นะครับไข่ต้มนะครับก็ได้ประทังชีวิตไปบรรยากาศดีหลายหาไสใดครับพี่น้องวันนี้เกิดศาสตร์ใดกันให้เกิดเป็นคนอีสานเด้อเบิ่งมีอยู่มีกินครับผม